ชื่อไอ้โรคจิตมันกันยาวๆเต้นกันยาวๆครับพี่น้องฮะเน้นความมันความบันเทิงจัดเต็มกันหน่อยเถิดเนอะวันนี้ทักทายสายบันเทิงทั่วไทยด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเปิดเทสเครื่องเสียงเปิดกินเหล้ากินเบียร์ยามเย็นนะครับวันนี้สนุกสนานไปด้วยกันนะครับยาวไปยาวไป
ช่วงนี้มันกันแบบยาวๆเลยครับพี่น้องฮะเน้นความมันเน้นความบันเทิงกับเสียงเพลงเป็นหลักครับผมยาวไปยาวไป